บางคนดูกันอยู่เห็นกันอยู่หลัดๆวันดีคืนดีไปออกกำลังกายเสียชีวิตซะอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องมีเหตุและปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังนะครับ Welcome to Dr. M Podcastสวัสดีครับพบกับรายการเคล็ดไม่ลับเพื่อสุขภาพดีของหมอแอมนะครับวันนี้ครับชื่อตอนว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของหมอแอมนะครับวันนี้ครับหมอก็ดำเนินรายการมาถึงตอนที่4แล้วเนาะตั้งแต่ตอนที่1นะครับเรื่องการกินเนาะนะครับเรื่องที่2ก็คือเคล็ดลับการนอนของหมอเรื่องที่3ก็คือการดูแลผิวพรรณของหมอนะครับแล้วก็มาวันนี้ครับเคล็ดลับการออกกำลังกายของหมอแอมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่หมอจะเริ่มครับหมอก็จะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังก่อนว่าประเภทนะครับของการออกกำลังกายเนี่ยแบ่งออกเป็นหลักๆสัก3หัวข้อที่1ครับเรียกว่า aerobic exercise นะครับหรือการออกกำลังกายที่เน้นระบบการไหลเวียนหลอดเลือดและหัวใจนะครับหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า cardio exercise นะครับคิดภาพครับเป็นการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีความเหนื่อยนะครับเช่นครับการเดินการวิ่งนะครับการปั่นจักรยานการว่ายน้ำนะครับการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็น aerobic exercise นะครับจะเน้นไปที่เรื่องของการไหลเวียนโลหิตนะครับระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับข้อที่2ครับเรียกว่าการออกกำลังกายแบบ strength training exercise นะครับ strength นะครับ strength เนี่ยแปลว่าความแข็งแรงนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งครับเรียกว่า resistance training นะครับ resistant นะครับ resistance แปลว่าความต้านทานนะครับเพราะฉะนั้น resistance training หรือ strength training exercise ก็คือการออกกำลังกายที่ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับก็คือต้องมีการออกแรงนะฮะเขาเรียกว่าการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกระดูกและเส้นเอ็นนะครับเรียกรวมๆว่า musculoskeletal system นะครับเช่นอะไรครับต่อต้านแรงโน้มถ่วงการยกน้ำหนักนะครับการเล่นเวทนะครับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อนะครับการเข้ายิมนะครับการซิทอัพนะครับการวิดพื้นนะครับเหล่านี้แหละครับเรียกว่าการออกกำลังกายแบบ resistance training นะครับข้อที่3ครับแบบที่3เรียกว่า flexibility exercise นะครับหรือการออกกำลังกายที่ช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับความยืดนะครับเส้นเอ็นนะครับข้อต่อนะครับหรือที่เรียกว่า balance exercise นะครับการออกกำลังกายที่เน้นการทรงตัวนะครับความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นนะครับมีอะไรบ้างครับกลุ่มนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ก่อนออกกำลังกายเลยเราต้องเน้นกลุ่มนี้นะการยืดนะครับการวอร์มอัพนะครับการยืดเส้นยืดสายเนี่ยคนเราเนี่ยอยู่ดีๆเดินมาปุ๊บเนี่ยลงไปออกกำลังกายเลยเนี่ยบาดเจ็บกันมานักต่อนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการยืดเส้นเอ็นนะครับการยืดเส้นนะครับการวอร์มอัพนะครับมีความสำคัญมากนะครับอย่างน้อยๆนะครับก่อนจะไปออกกำลังกายอะไรก็ตามเนี่ย15-20 นาทีนะครับควรจะเป็นการยืดเส้นยืดสายนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับกีฬาที่อยู่ในกลุ่ม flexibility exercise นะครับเช่นโยคะนะครับไทเก๊กนะครับพิลาทิสนะครับการยืดเหยียดนะครับการวอร์มอัพนะครับนี่แหละครับคือสิ่งสำคัญนะอันนี้หมอแบ่งการออกกำลังกายเป็นหลักๆนะครับ3หัวข้อก่อนแต่ละหัวข้อก็สำคัญต่างกันนะกลุ่มแอโรบิกก็เน้นหัวใจการไหลเวียนนะครับการเผาผลาญนะครับการลดน้ำหนักนะครับการเล่นกล้ามนะครับก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับพละกำลังนะครับมีเรี่ยวแรงนะครับความอึดความอดทนนะครับ flexibility นะครับความยืดหยุ่นนะครับก็เน้นในเรื่องของ reflex นะครับการตอบสนองนะครับการทรงตัวนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะครับกีฬาที่เกี่ยวกับเรื่องของ balance นะครับก็จะช่วยป้องกันการพัดตกหกล้มได้ดีนะครับไปต่อครับตัวชี้วัดเมื่อกี้หมอแบ่งประเภทแล้วใช่ไหมการออกกำลังกายมี3อย่างแสดงว่าต้องออกทั้ง3อย่างนะครับบอกก่อนเลยนะครับเรื่องการออกกำลังกายวันนี้เป็นรายการเคล็ดไม่ลับของหมอแอมแสดงว่าหมอบอกเป็นภาพที่เกี่ยวกับตัวหมอนะครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านเนี่ยสามารถไปประยุกต์นะครับปฏิบัตินะครับให้เป็นสูตรของตัวเองได้นะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยต่างกันหมอเคยเล่าทุกครั้งนะ
รหัสพันธุกรรมก็ต่างกันการใช้ชีวิตก็ต่างกันเวลาในแต่ละวันก็ต่างกันเอาคอนเซปต์คร่าวๆนะครับแล้วไปปรับเป็นตัวเรายังไงซะครับการออกกำลังกายเนี่ยไม่มีขาดทุนนะครับถ้าเราไม่ไปออกหนักจนบาดเจ็บนะครับยังไงก็มีแต่กำไรนะครับไปปรับได้ครับมีเวลาน้อยทำน้อยนะครับมีเวลามากทำมากแต่มากเกินก็ไม่ดีน้อยเกินก็ไม่ดีทางสายกลางเนี่ยประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเราไปต่อครับตัวชี้วัดของหมอแอมในการวางแผนและติดตามผลการออกกำลังกายเนี่ยหมอใช้อะไรบ้างถูกไหมนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเนาะเราเคยฟังข่าวเราเคยอ่านข่าวว่าคนบางคนเนี่ยดูแข็งแรงมากเลยนะดูหุ่นดีดูหน้าตาดีเราได้ยินแป๊บๆเสียชีวิตไปแล้วหรือเจ็บป่วยไปแล้วด้วยโรคต่างๆนะครับบางคนอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่อายุกับยืนยาวกว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นบางคนดูกันอยู่เห็นกันอยู่หลัดๆนะวันดีคืนดีไปออกกำลังกายแล้วก็ไปเสียชีวิตซะอย่างนั้นนะครับมันก็ต้องมีเหตุและปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังนะครับเพราะการออกกำลังกายไหนหมอแอมบอกว่ามีแต่ข้อดีทำไมถึงมีคนตายที่ฟิตเนสนะครับไปแข่งมาราธอนแล้วล้มเสียชีวิตไปนะแสดงว่าต้องนะครับประเมินตัวเราก่อนว่าตัวเราเนี่ยมีความเหมาะสมมีความพร้อมที่จะออกกำลังกายหรือเปล่านะครับหรือยกตัวอย่างนะครับเหมือนนักฟุตบอลเมืองนอกใช่ไหมครับจะฟิตยังไงจะค่าตัวแพงยังไงก่อนจะลงเล่นเนี่ยเราจะได้ยินข่าวว่าต้องเข้ามาเช็คความฟิตนะถ้าตรวจสอบความฟิตไม่ผ่านต่อให้ดังยังไงก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับแสดงว่าวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยมามีส่วนช่วยนะครับในการป้องกันนะครับในการให้ข้อมูลก่อนที่เราจะไปเสี่ยงนะงั้นตัวชี้วัดครับที่หมอแอมจะตรวจกับตัวเองก่อนผมจะไปออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยข้อที่1นะครับก็คือสุขภาพหัวใจของตัวเรานะเพื่อป้องกันภาวะฉุกเฉินที่คาดไม่ถึงนะครับเช่นนะครับหัวใจวายนะครับเส้นเลือดหัวใจตีบระหว่างออกกำลังกายซึ่งเราเห็นได้บ่อยครั้งในข่าวนะครับหรือจากคนใกล้ตัวเรานะเครื่องมือทางการแพทย์นะครับที่มามีส่วนช่วยเนี่ยในการป้องกันภาวะฉุกเฉินเหล่านั้นเนี่ยก็มีหลายประเภทนะครับตัวที่1ที่หมอเอามาแชร์ให้ฟังวันนี้ก็คือ EST นะครับ Exercise Stress Test นะครับ Exercise แปลว่าออกกำลังกายนะครับ Stress นะครับ STRESS นะครับแปลว่าความเครียดนะ Test ก็แปลว่าการทดลองนะครับงั้น Exercise Stress Test เนี่ยเป็นการเดินสายพานครับเมื่อเดินสายพานไปเนี่ยคุณหมอนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจเนี่ยท่านก็จะคอยอยู่กับเราเนี่ยให้เราเดินแล้วก็ติดมอนิเตอร์นะครับตัววัดขึ้นไปบนจอแล้วดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจตอนที่เราเหนื่อยมากๆเนี่ยคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีเปลี่ยนไปบ้างไหมนะครับที่จะส่งสัญญาณบอกว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับมีเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดนะครับนั่นคือตัวสำคัญครับว่าถ้าเราตรวจ EST และผลออกมาเป็น negative นะครับแปลว่าไม่เจออะไรผิดปกติอย่างนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใครก็ตามที่เดิน EST หรือเดินสายพานแล้วหมอหัวใจท่านบอกว่ามีภาวะก้ำกึ่งหรือ positive คือตรวจเจอเลยเนี่ยอย่างเนี้ยอยู่ดีๆจะไปออกกำลังกายเลยไม่ได้นะครับต้องปรึกษาหมอก่อนนะครับว่าอย่างนี้เนี่ยท่านก็จะแนะนำกีฬาที่ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับไม่ใช่เดี๋ยวเหนื่อยเกินแล้วหัวใจขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจไม่ดีแล้วก็เกิดภาวะฉุกเฉินซะอย่างนั้นนะครับตัวที่2ครับคล้ายๆกันแต่นี่เป็นการดูแลเรื่องลิ้นหัวใจนะครับก็คือ exercise stress echo นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครับเป็นการเดินสายพานเพื่อดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจพอเราเดินสายพานจนเหนื่อยเสร็จแพทย์ท่านก็จะให้นอนลงนะครับแล้วก็ทำ Echo นะครับตรวจดูลิ้นหัวใจแล้วก็การเปิดปิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว2รายการนี้ครับเป็น2รายการที่ใครก็ตามที่คิดจะออกกำลังกายนะครับหรือยิ่งอายุเริ่มมากขึ้นแล้วเพิ่งมาเริ่มออกเนี่ยควรจะไปปรึกษาหมอหัวใจเช็คดู2ภาวะนี้ก่อนนะครับอีก1รายการครับในการดูเส้นเลือดหัวใจนะครับปัจจุบันครับมีเครื่องมือที่ชื่อว่า CT Calcium Score แบบไม่ฉีดสีนะครับเป็นเครื่อง CT ครับสมัยใหม่เนี่ย low dose ก็คือรังสีน้อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องฉีดสีเข้าไปเพื่อดูเส้นเลือดแต่สามารถประเมินดูคะแนนความตีบนะครับหรือตะกรันนะครับหรือแคลเซียมสกอร์เนี่ยของหลอดเลือดหัวใจได้นะครับรู้ไว้หน่อยก็ดีนะครับคะแนนนะครับของแคลเซียมสกอร์เวลาเราตรวจเครื่องเนี่ย
ถ้าเกิน400เนี่ยเรียกว่าอันตรายมากนะครับคุณหมอหัวใจท่านก็จะดูแลใกล้ชิดนะครับอาจจะจำเป็นต้องฉีดสีหรือใส่บอลลูนเพราะน่าจะมีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับแต่ถ้าใครตรวจแล้วเนี่ย CT Calcium Score เนี่ยได้คะแนน0นะครับหรือไม่มีตะกรันเลยการไปออกกำลังกายคาร์ดิโอหรือการวิ่งการเดินการปั่นจักรยานการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงนะครับที่เส้นเลือดหัวใจจะตีบเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับการออกกำลังกายของเราด้วยนะครับอันนั้นคือหัวข้อที่1นะครับที่หมอแอมใช้ในการตรวจตัวเองก่อนจะไปออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอครับหัวข้อที่2นะครับหมอใช้ในการดูสุขภาพหลอดเลือดที่คอนะครับหลอดเลือดจากร่างกายขึ้นไปที่สมองเนี่ยจะผ่านหลอดเลือดที่คอเราเอามือจับดูจะเต้นตุบตุบตุบเหมือนจับชีพจรเนี่ยนะครับหลอดเลือดแดงหลอดนี้ครับชื่อว่า Carotid Artery นะครับ CAROTID นะครับข้างละ1เส้นซ้ายเส้นขวาเส้นนะครับขึ้นไปอาจจะมีแขนงด้วยนะครับการตรวจนะครับที่ชื่อว่า Carotid Artery Ultrasound เนี่ยเป็นการตรวจดูว่าเส้นเลือดที่วิ่งขึ้นสมองหลอดเนี้ยหลอดสำคัญเนี่ยมีภาวะตีบหรือเปล่านะครับถ้ามีภาวะตีบนะครับตีบกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตีบมากก็น่ากลัวมากนะครับเวลาเราไปยกน้ำหนักนะเวลาเราไปยกอะไรมากๆหน้าเราจะแดงใช่ไหมนะครับลองใช้แรงดันเยอะมีความเป็นไปได้หรือความเสี่ยงที่ถ้าเรามีความตีบที่หลอดเลือดคอเยอะๆเนี่ยอาจจะเกิดตะกรันนะครับหรือคราบนะครับหรือก้อนไขมันนะครับหลุดไปอุดได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการประเมินหลอดเลือดคอคาโรติดเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ออกกำลังกายยกน้ำหนักเยอะๆนะครับมีการเกร็งนะครับการออกแรงนะครับนี่ก็คือภาวะหนึ่งนะครับที่ถ้าเราตรวจได้นะครับและเราเช็คสม่ำเสมอเนี่ยเราก็จะลดอัตราการเกิดโรคสโตรกครับหรือโรคที่เรียกว่าโรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือแตกนั่นเองนะครับนั่นคือส่วนที่2นะครับไปต่อครับข้อมูลส่วนที่3ที่หมอแอมใช้เนี่ยก็คือการดูสังเกตนะครับตรวจวัดนะครับมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกของร่างกายตัวหมอเองนะครับด้วยเครื่องนะครับก็จะมีเครื่องอยู่หลายประเภทนะครับเครื่องที่หมอแอมใช้นะเพราะถือว่าเป็น gold standard หรือว่าแม่นยำนะครับเขาเรียกว่าเครื่อง DEXA scan นะครับ DEXA นะครับ DEXA scan เนี่ยเมื่อสแกนเสร็จจะออกมาเลยว่าร่างกายหมอแอมแขนขวามีกระดูกเท่าไหร่กี่ขีดกี่กรัมมีกล้ามเนื้อเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่ไขมันเนี่ยไปเกาะอยู่ตรงเอวเยอะหรือตรงก้นเยอะหรือตรงขาเยอะนะครับมีไขมันกี่กิโลนะมีกล้ามเนื้อกี่ขีดกี่กรัมแบบนี้เป็นต้นนะครับตัวหมอแอมครับปัจจุบันเนี่ยหมอหนัก63กิโลเมื่อหมอตรวจเสร็จเนี่ยหมอมีมวลกล้ามเนื้อประมาณ45กิโลกรัมมีไขมันประมาณ12กิโลกรัมตีซะว่าหมอมีเปอร์เซ็นต์ไขมันประมาณ 19% ก็ถือว่าใช้ได้นะผู้ชายนะครับทั้งตัว 100% เนี่ยควรจะมีไขมันไม่เกิน 28% ถือว่าดีผู้หญิงนะครับควรจะมีไขมันทั้งตัวไม่เกิน 32% จะหนักเท่าไหร่ก็ได้นะครับหนัก100กิโลมีแต่กล้ามเนื้อนะครับไขมันน้อยก็เรียกผอมนะหนัก40กิโลมีแต่ไขมันไม่เคยออกกำลังกายเลยอย่างนี้ก็เรียกอ้วนได้นะครับแสดงว่าน้ำหนักนะครับไม่ใช่ตัวบอกแบบแม่นยำนะครับสำหรับสายการกีฬานะงั้นการวัดเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเราออกกำลังกายแบบนี้ท่านี้ผ่านไป6เดือนกล้ามเนื้อแขนเพิ่มขึ้นกี่กรัมกี่ขีดนะครับหมอจะใช้ตัววัดตัวนี้เป็นตัววัดตัวเองเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะกระตุ้นครับให้หมอมีความขยันเนาะนะครับเหมือนเราเรียนหนังสือแหละครับถ้าเราไม่มีการสอบเราก็จะอ่านหนังสือแต่อ่านไม่มากถ้าเป็นหมอนะถ้ามีการสอบเนี่ยหมอก็จะอ่านเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายของหมอแอมก็เช่นเดียวกันถ้าหมอมีตัววัดว่าหมอมีกล้ามกี่กิโลหมอมีไขมันกี่กิโลหมอออกกำลังกายไปไขมันน้อยลงหมอก็ปลื้มใจกล้ามเนื้อดีขึ้นแข็งแรงขึ้นหนาขึ้นหมอก็ดีใจถ้าดีมากๆกระดูกหนาขึ้นด้วยหมอก็ยิ่งแฮปปี้อย่างนั้นเป็นต้นนะครับข้อที่4ครับที่เป็นตัวชี้วัดของหมอแอมก็คือเครื่องมือชี้วัดประสิทธิภาพโดยรวมของร่างกายนะครับแบ่งเป็นหัวข้อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเดี๋ยวนี้จะมีเครื่องมือครับในยุคสมัยใหม่เนี่ย AI นะครับหรือ Artificial Intelligence เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเวชศาสตร์การกีฬาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นครับเครื่องมือเหล่านี้สามารถตรวจได้หมดเลยว่า
กล้ามเนื้อเราแต่ละมัดเนี่ยมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่นะครับรีเฟล็กซ์นะครับหรือระบบประสาทการตอบสนองเนี่ยเร็วหรือช้าเป็นยังไงแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนตัวครับหมอก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าเดวิดนะครับจากประเทศฟินแลนด์เนี่ยวัดกล้ามเนื้อหมอนะครับอันนั้นก็คือคร่าวๆนะครับ4อย่างครับที่หมอใช้ในการที่จะประเมินก่อนว่าก่อนหมอแอมจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยตัวหมอเองเนี่ยอะไรอยู่ในภาวะไหนอะไรอยู่ในระดับไหนอะไรต้องปรับเพิ่มอะไรดีพอใช้ได้กล้ามเนื้อซ้ายกับขวาเท่ากันไหมหมอจะออกแบบไหนดีนะครับนั่นก็คือการวางแผนนะที่หมอมีตัวชี้วัดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวชี้วัดหมอรู้แล้วหัวใจหมอไม่ตีบไม่แตกไม่ตันนะหลอดเลือดที่คอหมอใช้ได้นะมวลไขมันหมอมีประมาณนี้กล้ามเนื้อหมอมีประมาณนั้นหมอจะดำเนินการออกกำลังแล้วหมอจะทำยังไงต่อดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปถึงส่วนต่อไปนะครับหมอจะมาเล่านะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนเนื้อหานะครับเล่าสู่กันฟังวันนี้ว่าและมีทฤษฎีต่างๆเนี่ยหรืออะไรบ้างที่หมอแอมใช้ในการวางแผนการออกกำลังกายนะหมอมีหลายข้อมาฝากนะครับดร. Larry Tucker นะครับทำการวิจัยและตีพิมพ์ในวารสาร Preventive Medicine ไว้เนี่ยในปี 2017 นะครับเล่มที่ 100 เนี่ยว่าการออกกำลังกายโดยการวิ่งนะเป็นเวลา 30-40 นาทีนะครับต่อวันประมาณ 5 วันต่อสัปดาห์เนี่ยสามารถลดการหดสั้นลงของเทโลเมียร์เนี่ยได้ถึง 9 ปีเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ออกกำลังกายนะครับหมอพูดมาในหลายตอนเรื่องเทโลเมียร์ว่าเป็นตัววัดถ้ายาวเนี่ยก็คือหนุ่มคือสาวถ้าสั้นเนี่ยก็คือแก่นะครับหรืออาจจะมีสิทธิ์ป่วยเยอะนะเขาก็มีการวิจัยเอาเทโลเมียร์มาวิจัยตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้นนะครับจนมาพบว่าคนออกกำลังกับคนไม่ออกกำลังกายเนี่ยพูดภาษาให้ฟังเข้าใจง่ายเนี่ยแก่เร็วแก่ช้ากว่ากันตั้ง9 ปีนะถ้าใครอยากหนุ่มขึ้นสุขภาพดีแข็งแรงสัก9 ปีนะครับก็คงจะมีบวกลบบ้างนะเพราะการวิจัยก็แต่ละคนก็ต่างกันนะครับแต่เป็นภาพที่หมออยากจะสื่อสารว่ายังไงออกกำลังกายเนี่ยหนุ่มกว่าไม่ออกสาวกว่าไม่ออกเนี่ยแน่นอนนะครับข้อต่อไปครับรหัสพันธุกรรมเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะกับการออกกำลังกายนะครับหลายๆท่านเนี่ยฟังมาหลายตอนจะเห็นว่า precision medicine นะครับหรือการแพทย์แบบเฉพาะเจาะจงที่มีการเจาะรหัสพันธุกรรมตรวจรหัสพันธุกรรมของแต่ละคนเนี่ยทำให้รู้ว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยต่างกันมากนะครับและรหัสพันธุกรรมเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะหมอแอมเองก็มีการตรวจรหัสพันธุกรรมตัวเองเพื่อวางแผนการออกกำลังกายของตัวผมเองเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับรหัสพันธุกรรมที่หมอแอมเอามาฝากวันนี้นะครับตัวที่1ครับชื่อว่า ACTN3 นะครับหรือย่อมาจาก Alpha Actinin 3นะครับรหัสพันธุกรรมตัวนี้ครับเกี่ยวข้องกับเส้นใยกล้ามเนื้อสีขาวนะครับแบบ fast twitch นะมีส่วนสำคัญกับเรื่องของความแข็งแรงความเร็วนะครับเช่นนักวิ่งระยะสั้นระยะกลางเป็นต้นถ้าใครมีนะครับข้อดีกับรหัสพันธุกรรมตัวนี้ก็จะเหมาะกับการออกกำลังกายประเภทนั้นๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าถ้าใครรหัสพันธุกรรมไม่ดีแล้วจะออกไม่ได้นะครับไม่ได้แปลว่าแบบนั้นถ้าทุกท่านมีความพยายามเนี่ยเราสามารถที่จะก้าวข้ามไปได้นะอันนี้เป็นข้อมูลวิชาการที่หมอเอามาฝากนะครับยีนตัวต่อไปครับที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายชื่อว่ายีน ACE นะครับย่อมาจาก Angiotensin Converting Enzyme นะครับใช้ในการเปลี่ยน Angiotensin 1 ให้กลายเป็น Angiotensin 2 นะครับมีส่วนสำคัญครับกับความดันโลหิตของร่างกายและมีผลกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องความอึดความอดทนทรหดนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า endurance นะครับจะเกี่ยวกับยีนตัวนี้นะครับยีนตัวต่อไปครับเป็นกลุ่มนะครับมีสัก3ตัวที่หมอเอามาฝากนะครับคือยีนที่ชื่อว่า COL1A1 นะครับหรือ collagen 1A1 นะครับตัวต่อไปครับ COL5A1 หรือ collagen 5A1 นะครับแล้วก็ยีนอีกตัวหนึ่งครับชื่อว่า MPP7 นะครับหรือย่อมาจาก membrane protein palmitoylate 7 นะครับยีนเหล่านี้ครับมีบทบาทต่อการสร้างคอลลาเจนของร่างกายซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักนะครับของเส้นเอ็นจึงใช้ในการประเมินความเสี่ยงต่างๆของระบบเส้นเอ็นนะครับเช่น
เอ็นร้อยหวายเอ็นหัวเข่าเราเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวหมอเองเนี่ยนะหมอตรวจแล้วเนี่ยหมอแอมเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะครับหรือเอ็นหัวเข่าเนี่ยสูงกว่าปกตินะหมอรู้รหัสพันธุกรรมปุ๊บนะครับโชคดีหมอไม่ใช่นักกีฬามืออาชีพนะครับแต่หมอก็ต้องระมัดระวังกีฬาที่ใช้เข่าเยอะๆนะเช่นการเล่นสกีนะครับการเล่นฟุตบอลนะก็ต้องพยายามอย่าปะทะนะครับหรือถ้าไปเกรงหรือไปล้มเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เอ็นหัวเข่าเนี่ยจะขาดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นรหัสพันธุกรรมครับก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักกีฬาหรือผู้รักการออกกำลังกายเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะมนุษย์เราครับพบรหัสพันธุกรรมมากขึ้นนะครับและรหัสพันธุกรรมเหล่านี้แหละครับสามารถต่อยอดไปถึงเรื่องของการรักษาป้องกันดูแลสุขภาพได้ในอนาคตอย่างมากมายมหาศาลนะครับข้อต่อไปครับที่หมอแอมใช้เป็นเทคนิคนะครับมาเป็นองค์ประกอบเนาะนะครับมีการวิจัยไว้ครับในวารสาร Journal of Pediatrics Orthopedics นะครับในปี 2014 โดยคณะดร. มิลิวสกี้นะครับนักกีฬาที่นอนหลับนะครับน้อยกว่า8ชั่วโมงต่อวันใครนอนน้อยกว่า8ชั่วโมงนะไปดูนะการออกกำลังกายเนี่ยการนอนมีส่วนสำคัญนะครับเราจะเคยเจอบางวันเราหูง่วงนอนมากเลยนะและแบบไปออกกำลังกายดีกว่าเผื่อจะหายไม่หายนะยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นครับนักกีฬาที่นอนน้อยกว่า8ชั่วโมงเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บนะครับมากกว่าปกติ 1.7 เท่าโอ้โหการวิจัยนี้นะครับถ้าเราเป็นนักกีฬาค่าตัวมหาศาลนะครับ 1.7 เท่าเนี่ยโอ้โหมีความหมายมากๆนะครับปัจจุบันครับนักกีฬาเลยหันมารณรงค์เรื่องการนอนเยอะนะครับเพื่อรักษาตัวเพื่อเพิ่มพละกำลังกันมากขึ้นนะครับหรือครับอีกบทความหนึ่งนะครับโดยคุณเบอร์เกอร์ครับใน CBS Sport นะครับมีการตีพิมพ์ไว้ครับว่านักกีฬาบาสเกตบอล NBA นะครับชื่อแองเดร อิกัวดาล่านะครับปัจจุบันอยู่ทีม Golden State Warrior นะครับเปรียบเทียบครับประสิทธิภาพการเล่นนะในวันที่นอนมีคุณภาพก็คือ8ชั่วโมงนะครับกับนะครับวันที่นอนไม่ถึง8ชั่วโมงเนี่ยวันที่นอนดีนะครับทำแต้มต่อนาทีได้สูงขึ้น 29% เล่นได้นานขึ้น 12% ชูตลูกโทษลงมากขึ้น 9% และที่สำคัญครับทำฟาวล์น้อยลงตั้ง 45% นะทำให้ปัจจุบันเนี่ยในวงการนักกีฬาเนี่ยมีการพูดถึงนะครับมีการจ้างนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอนนะครับมาดูแลนะครับเพราะต้องอย่าลืมนะครับกีฬาเนี่ยมูลค่าของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมหาศาลมากนะครับเพราะฉะนั้นครับอะไรที่เพิ่มประสิทธิภาพได้เนี่ยแม้แต่เพียงนิดเดียวเนี่ยก็สามารถตัดสินเรื่องแชมป์ได้เลยนะครับนะอันนั้นก็คือส่วนสำคัญของการนอนนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับมีการวิจัยมากมายครับสนับสนุนว่าการออกกำลังกายเนี่ยหรือการเคลื่อนไหวร่างกายปัจจุบันใครไม่มีเวลาออกกำลังนะเราเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆนะครับหรือที่เรียกว่า physical activity นะครับ physical activity เนี่ยการเดินเยอะการกวาดบ้านการปั่นจักรยานการตัดต้นไม้นะครับการซักผ้านะเรียกเป็น physical activity ได้หมดเลยนะครับฉะนั้นนะครับการวิจัยเนี่ยก็บอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยลดนะครับอัตราการตายการเสียชีวิตนะครับความรุนแรงต่างๆของโรคต่างๆนะครับเช่นโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดสมองนะครับโรคมะเร็งหลายชนิดนะครับเช่นนะครับมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับโรคเบาหวานนะครับโรคความดันโลหิตสูงโรคกระดูกพรุนและโรคอ้วนเนี่ยมีการวิจัยไว้เยอะมากนะครับหมอไม่สามารถสรุปทั้งหมดมาได้เอาเป็นว่าแพร่หลายและได้รับการยอมรับนะครับทั่วโลกนะว่าการออกกำลังกายเนี่ยสามารถนะครับลดความเสี่ยงของโรคต่างๆเหล่านี้ได้เยอะนะครับต่อไปครับการออกกำลังกายเนี่ยมีส่วนช่วยเด็กๆนะครับในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกนะครับบำรุงนะครับระบบการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของอารมณ์และสุขภาพจิตของเด็กๆได้ด้วยต่อมานะครับมีการตีพิมพ์นะครับใน Physical Activity Guidelines for Americans นะครับสรุปไว้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีส่วนช่วยสำคัญนะครับในการลดความเครียดลดความวิตกกังวลลดโอกาสการเกิดภาวะซึมเศร้านะครับช่วยให้เรานอนหลับมีคุณภาพมากขึ้นและที่สำคัญครับ
ช่วยเพิ่มระดับคุณภาพชีวิตของเราได้อีกด้วยนะฮะนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่มาเป็นตัวสนับสนุนนะครับให้หมอแอมเนี่ยวันเนี้ยมาชักชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับลุกขึ้นมาขยับครับใครออกกำลังกายได้ยิ่งดีใครยังไม่ได้ขยับตัวให้เยอะนะครับใครไม่ไหวจริงๆเดินให้ได้สัก 8,900 ต่อวันนะครับช่วยกันครับแล้วจะเกิดผลประโยชน์อันดีงามมากนะครับเป็นของขวัญครับให้กับสุขภาพและชีวิตตัวเราข้อต่อไปนะครับที่หมอเอามาฝากเนี่ยที่เราพูดกันถึงเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยเรามารู้จักคำหนึ่งครับชื่อว่า MET นะครับ MET MET นะครับย่อมาจาก A Metabolic Equivalent of Task นะครับคือปริมาณการใช้พลังงานครับของร่างกายเราในกิจกรรมนั้นๆเทียบกับใครเทียบกับปริมาณการใช้พลังงานของร่างกายเราขณะเราอยู่เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างครับ1 เม็ดนะครับก็เท่ากับตอนเราอยู่เฉยๆครับอัตราการใช้พลังงานของเราตอนอยู่เฉยๆตอนนั่งพักเนี่ยเท่ากับ1 เม็ดหรือ1 MET นะครับ1 MET เนี่ยเท่ากับ1กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับหรือเท่ากับการใช้ออกซิเจนนะครับ 3.5 มิลลิลิตรต่อกิโลกรัมต่อนาทีนะถ้าเราปั่นจักรยานนะครับด้วยความเร็วปานกลางนะประมาณสัก20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะเท่ากับ8เม็ดนะครับก็คือมากกว่าตอนเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย8เท่านะครับหรือนะครับถ้าเราทำสวนนะตัดแต่งต้นไม้นะด้วยการใช้กรรไกรมือเนี่ยตัดไปเนี่ยจะเท่ากับ6เม็ดนะครับก็คือมากกว่าตอนเราอยู่เฉยๆเนี่ย6เท่านะครับถ้าเราทำความสะอาดนะครับถูบ้านนะครับคุณแม่บ้านทั้งหลายนะคุณพ่อบ้านทั้งหลายนะครับก็เรียกว่าออกกำลังกายนะครับได้ 3.5 เม็ดนะครับอันนี้คือคำศัพท์ที่หมอเอามาเวลาเราไปอ่านเราจะได้รู้ว่าทำไมเขาเขียนว่า MET คืออะไรนะครับศัพท์ต่อไปครับคำว่า moderate นะครับ intensity activity นะครับหรือการออกกำลังกายแบบปานกลางนะครับเหนื่อยปานกลางก็คือเหนื่อยแล้วครับหอบนะครับแต่ยังพูดประโยคสั้นๆได้แต่ร้องเพลงไม่ได้แล้วนะเริ่มติดขัดเริ่มขาดท่อนแล้วแต่พูดถามตอบเนี่ยยังได้อยู่นี่เขาเรียกเหนื่อยปานกลางนะครับถ้าเหนื่อยมากเลยเนี่ยคือพูดไม่ได้แล้วนะครับงั้นการออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมระดับ moderate เนี่ยก็จะเท่ากับ3 ถึง 5.9 เม็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะได้รู้ว่าเวลาหมอบอกว่าเราไปอ่านบทความวิจัยเขาแบบ moderate คือปานกลางเป็นแบบไหนเหนื่อยประมาณนี้นะเหนื่อยประมาณทำสวนนะประมาณอย่างนั้นนะครับมีการวิจัยไว้ครับใน Exercise Immunology Review นะครับโดยคณะของดร. ฟรานซิสโกนะครับในปีคริสตศักราช 2021 นี้เองนะครับว่าการออกกำลังกายระดับ moderate intensity หรือความเหนื่อยปานกลางนะครับมีส่วนช่วยนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิต้านทานหน่วยเพชฌฆาตของตัวเรานะครับหรือที่เรียกว่าหน่วย NK cell นะครับหน่วยนี้ใช้ในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ด้วยนะครับโรคระบาดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับเลยหมายความว่าการออกกำลังกายเนี่ยสามารถเพิ่มภูมิต้านทานตัวเราได้นะครับและมีอีกหนึ่งงานวิจัยครับของดร. นีแมนและคณะนะครับในวารสาร Medicine and Science นะครับ in Sport and Exercise นะพบว่ากลุ่มผู้หญิงสูงวัยนะครับที่ออกกำลังกายระดับเหนื่อยปานกลางเนี่ยส่งผลให้การทำงานของเซลล์เพชฌฆาต NK เซลล์เนี่ยทำงานดีขึ้นนะครับต่อไปครับมีการวิจัยนะครับในวารสารเวชศาสตร์ป้องกันนะครับหรือที่เรียกว่า Preventive Medicine นะครับในปีคริสตศักราช 2016 นะครับติดตามคนอายุเกิน 65 ปีชาวอเมริกันเนี่ย 30,000 กว่าคนเป็นเวลา 15 ปีนะครับพบว่าผู้ใหญ่ที่ออกกำลังกายเนี่ยบวกกับการเล่นกล้ามเนื้อหรือออกกำลังกายกล้ามเนื้อไปด้วยเนี่ย2 ครั้งต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะครับมีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยดีกว่านะครับกลุ่มที่ไม่เล่นกล้ามเนื้อถึง 46% แสดงว่าผู้ใหญ่นะครับออกกำลังกายคาร์ดิโอหรือว่าหัวใจอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับถ้าเราจะออกเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยบางทีพออายุมากขึ้นเข้าวัยทองไปแล้วเนี่ยฮอร์โมนหายไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะฝ่อง่ายนะครับงั้นการออกกำลังกายเนี่ยต้องเน้นทั้งคาร์ดิโอเน้นทั้งเวทเทรนนิ่งพูดให้เข้าใจง่ายคือออกทั้งหัวใจออกทั้งกล้ามเนื้อด้วยนะครับถ้าทำ2 ส่วนนี้ด้วยเนี่ยกล้ามเนื้อจะไม่ฝ่อนะครับหัวใจเนี่ยจะดีนะจะส่งผลดีต่อร่างกายขึ้นไปอีกนะครับมีการวิจัยไว้อีกครับในวารสาร
New England Journal of Medicine นะครับวารสารที่แพร่หลายแล้วก็โด่งดังนะครับในปี 2017 ครับว่าการออกกำลังกายแบบ cardio exercise นะครับหัวใจครับบวกการออกกำลังกายแบบเล่นกล้ามนะครับหรือ resistance training เนี่ยทำให้การลดน้ำหนักครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนอกจากจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญแล้วเนี่ยยังช่วยให้น้ำหนักที่เราลดลงไปเนี่ยไม่เป็นการเสียกล้ามนะครับยกตัวอย่างครับบางครั้งเนี่ยเราเล่นคาร์ดิโออย่างเดียวเราก็เบิร์นไปน้ำหนักเราลดดีแต่พอเราไปตรวจมวลสแกนของ DEXA สแกนเนี่ยกลายเป็นสมมุตินะครับน้ำหนักลงไป5กิโลเนี่ยเผลอกลายเป็นกล้ามเนื้อออกไปด้วยตั้ง2กิโลเพราะฉะนั้นสู้อย่างนี้เราลดแค่3กิโลก็พอแล้วไม่ให้กล้ามเสียไป2กิโลคิดภาพออกไหมครับแสดงว่าเป็นการวิ่งด้วยว่ายน้ำด้วยปั่นจักรยานด้วยแล้วก็เล่นเวทด้วยซิทอัพด้วยวิดพื้นด้วยยกน้ำหนักด้วยทำให้น้ำหนักไม่ต้องลงเยอะครับแต่สิ่งที่เสียไปเนี่ยมีแต่ไขมันแล้วก็ได้กล้ามเนื้อกลับมาเราเลยไม่จำเป็นต้องยึดติดกับตัวเลขบนตาชั่งนะครับเพราะอาจจะเกิดภาวะเหล่านี้ได้เช่นน้ำหนักลดเยอะนะเราก็ดีใจแต่กลายเป็นกล้ามเนื้อหายไปแล้วเราก็เหี่ยวลงแก่ลงอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะครับมีการวิจัยไว้อีกครับในวารสาร Sexual Medicine นะครับในปี 2018 ครับว่าการออกกำลังกายแบบปานกลางไปถึงหนักนะวันละ40นาทีต่อวันเป็นจำนวน4วันต่ออาทิตย์ก็ติดต่อกันก็เรียกว่า160นาทีต่ออาทิตย์นะครับติดต่อกันสัก6เดือนครับช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนั่นก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับที่หมอเอามาประกอบนะส่วนที่1ใช่ไหมการออกกำลังกายมีกี่แบบนะครับส่วนที่2หมอต้องเช็คอัพตัวเองก่อนว่าไม่เกิดความเสี่ยงนะไม่ใช่หมอแอมไปออกกำลังกายนะครับแล้วก็ล้มนะครับแล้วก็เกิดภาวะอันตรายต่อสุขภาพนะครับหมอก็ต้องตรวจตัวเองให้มั่นใจนะนั่นคือส่วนที่2นะครับมาถึงส่วนที่3คือทฤษฎีต่างๆที่หมออ่านหมอประยุกต์นะครับนำมาใช้นำมาเล่าสู่กันฟังกับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับว่าอะไรเป็นทฤษฎีที่อยู่เบื้องหลังการวางแผนต่างๆนะครับแล้วมาถึงส่วนสุดท้ายของรายการในวันนี้นะครับก็คือเคล็ดไม่ลับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของหมอแอมนะครับมีทั้งหมด7ข้อนะครับข้อที่1ครับหมอแอมเนี่ยจะออกกำลังกายในวันที่เมื่อคืนเนี่ยหมอนอนหลับพักผ่อนมีคุณภาพนะครับนอนก่อน4 ทุ่มนะครับแล้วก็นอนได้ครบ8ชั่วโมงนะครับตื่นมาสดชื่นนะครับเพื่อครับให้ร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บนะแสดงว่าวันไหนเพลียนอนน้อยนอนดึกนะครับวันต่อมาหมอก็จะไม่ออกกำลังกายแบบจริงจังจะสคิปนะครับหรือไม่ก็อย่างมากก็จะใช้เดินเอานะครับไม่ให้เหนื่อยมากเดินให้ได้สัก 8,900 นะครับวันไหนนอนดีนะครับตื่นมาเรี่ยวแรงเยอะนะครับเราก็จะออกกำลังกายตามแผนการที่เราวางเอาไว้อย่างนั้นนั่นคือข้อที่1ครับไปต่อเคล็ดไม่ลับข้อที่2ของผมนะครับการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอครับหมอแอมเนี่ยจะออกคาร์ดิโอเนี่ยโดยการปั่นจักรยานนะอันนี้แล้วแต่ทุกท่านชอบนะครับใครเป็นนักวิ่งนะครับไปวิ่งนะครับดูแลหัวเข่าด้วยใครชอบออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับแบบผมนะสามารถใครอยากจะว่ายน้ำนะยิ่งดีเลยว่ายน้ำนี่ก็เป็นคาร์ดิโอที่ดีมากนะครับหรือจะทำอย่างอื่นจะเตะตะกร้อจะเล่นวอลเลย์บอลจะเตะฟุตบอลได้หมดนะครับแม้กระทั่งการเต้นรำนี่ก็เรียกว่าคาร์ดิโอเอ็กซ์เซอร์ไซส์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นครับหมอแอมจะออกกำลังกายคาร์ดิโอโดยการปั่นจักรยานถ้ามีเวลาก็ปั่นไปข้างนอกถ้าไม่มีก็จักรยานปั่นอยู่กับที่นะครับเปิดให้หนืดๆหน่อยนะเช่นเบอร์4เบอร์5ถ้าปั่นจักรยานไปข้างนอกก็ขึ้นเนินนะครับจะได้ทั้งคาร์ดิโอบวกกับได้เรื่องกล้ามเนื้อด้วยใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเรามีความหนืดนะครับเราก็จะได้กล้ามเนื้อมากขึ้นด้วยหมอจะปั่นจักรยานครับประมาณวันละ1ชั่วโมงนะครับ5วันต่อสัปดาห์อย่างน้อย4วันบางอาทิตย์ได้5วันหยุด2วันนะครับให้ร่างกายได้พักนะเพื่อบำรุงระบบไหลเวียนโลหิตหัวใจและหลอดเลือดของตัวหมอเองนะครับและเพิ่มประสิทธิภาพครับทุกระบบในร่างกายของตัวเรานะส่วนเวลาในการออกก็ปรับเปลี่ยนครับบางวันถ้าเวลาเช้าได้ก็จะดีมากนะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็ช่วยบ่ายๆนะครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับไม่ควรออกกำลังกายอย่างน้อย3ชั่วโมงก่อนนอนนะครับเดี๋ยวจะหลับไม่ลึกนะครับเพื่อคุณภาพการนอนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือข้อที่2ของผมเองไปต่อข้อที่3นะครับสำหรับเคล็ดไม่ลับของผมเองในการออกกำลังกายข้อที่3ห
มอแอมจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อครับหรือเวทเทรนนิ่งเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงทุกเช้านะครับส่วนใหญ่หมอก็จะเข้าห้องน้ำแปรงฟันทำธุระส่วนตัวอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับและหมอก็จะออกมาอยู่ข้างเตียงเนี่ยแหละครับก็จะมีเบาะนะครับหมอก็จะวิดพื้นครับหลักๆเลยนะวิดพื้นนะครับเพิ่มกล้ามเนื้อร่างกายส่วนบนนะครับซิทอัพนะครับเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับส่วนกลางลำตัวแล้วก็กล้ามท้องนะครับแล้วก็ planking นะครับใครไม่รู้จักต้องไปกด Google ดูนะ planking ก็คือการออกกำลังกายแกนกลางลำตัวนะครับแล้วก็ยกน้ำหนักนะครับหมอก็จะมีดัมเบลคราวนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านนะฮะใครอยากจะได้เริ่มต้น1กิโลก่อนก็โอเคแล้วก็ไป2กิโลไป3กิโลไป4กิโลแล้วแต่ถนัดนะครับสิ่งสำคัญคืออย่าหนักเกินจนบาดเจ็บจนเส้นเอ็นอักเสบนะครับแล้วต้องพัก6เดือนพัก3เดือนเพราะเอ็นฉีกเอ็นขาดอย่างเงี้ยไม่คุ้มเลยไม่ต้องหนักมากครับใช้ความสม่ำเสมอนะครับหมอยกดัมเบลนะครับกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนนะครับอันนี้คือข้อที่3ครับเพื่อให้กล้ามเนื้อหมอเนี่ยโอเคหมอทำแบบเนี้ยเกือบทุกเช้าเท่าที่มีเวลาแสดงว่าเวทเทรนนิ่งหมอแอมครึ่งชั่วโมงเนี่ยหมอทำได้เกือบทุกวันนะแต่ถ้าคาร์ดิโอเนี่ยหมอทำ 4-5 วันต่อสัปดาห์นะครับไปต่อข้อที่4ครับก่อนจะออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยหมอจะเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายนะครับหรือระบบเส้นเอ็นนะสำคัญมากนะครับ15-20 นาทีอย่างน้อยนะครับก่อนออกกำลังกายทุกอย่างนะครับต้องยืดเหยียดนะครับมียืดเหมือนเด็กๆตอนเราวอร์มอัพแล้วครับมีการนะครับสะบัดมือสะบัดไหล่นะครับยืดขายืดแขนนะครับยืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆให้เส้นเอ็นต่างๆเนี่ยได้มีการกระตุ้นนะครับมีการยืดนะครับเพื่อจะลดโอกาสนะครับที่ลงไปออกกำลังกายแล้วจะบาดเจ็บนะครับงั้นเส้นเอ็นต่างๆครับเราทำงานมาทั้งวันนะครับเป็นออฟฟิศซินโดรมบ้างละนั่งเก้าอี้เยอะบ้างละยึดบ้างละบ่าติดบ้างละไหล่ติดบ้างละก้นกบติดบ้างละนะครับอาการเหล่านี้ครับต้องมีการแก้ไขนะครับงั้นกีฬาต่างๆหรือภาวะต่างๆที่ช่วยเรื่องเส้นเอ็นเนี่ยหมอแอมจะให้ความใส่ใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืดเหยียดนะครับการเล่นโยคะก็ดีการรำไทเก๊กก็ดีการกายภาพก็ดีที่หมอติดมากๆเลยก็คือการนวดแผนไทยนะครับทุกท่านก็ต้องหามือดีที่เชี่ยวชาญแล้วก็ถูกจริตตัวเราล่ะนะครับหมอนวดนี่ก็เหมือนกับแพทย์ประจำตัวล่ะนะครับต้องรู้เส้นต้องรู้จุดนะครับการนวดแผนไทยครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องการยืดกล้ามเนื้อนะครับยืดเส้นเอ็นนะครับแกะพังผืดต่างๆนะครับให้การออกกำลังกายเราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นนะครับเพราะการออกกำลังกายครับถ้าคาร์ดิโอเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เส้นเอ็นมากเท่าไหร่แต่เวลาเรายกเวทยกน้ำหนักเนี่ยเราใช้เส้นเอ็นใช้กล้ามเนื้อเนี่ยเยอะนะครับมีความเป็นไปได้ที่กล้ามเนื้อจะหดลังนะครับเกิด trigger point นะครับเกิดเส้นเอ็นนะครับการยืดนะครับ flexibility นะครับก็จะมาช่วยให้การไหลเวียนเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดโอกาสการเกิดพวกโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับถ้าท่านเป็นเยอะๆนะครับก็ต้องปรึกษาหมอกายภาพนะครับเดี๋ยวนี้จะมีวิธีในการรักษาโรคต่างๆเหล่านี้นะครับตั้งแต่การใช้นิ้วมือนวดการทำกายภาพการยืดเหยียดไปจนถึงการใช้เลเซอร์การใช้ช็อคเวฟนะครับในการรักษาหรือว่าคลายภาวะเหล่านี้เป็นต้นนะครับข้อที่5ครับนะที่หมอถือว่าเป็นเคล็ดไม่ลับนะครับเวลาออกกำลังกายครับร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนดีๆนะครับหลายชนิดเลยออกมาบำรุงร่างกายเรานะครับช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับช่วยชะลอความแก่นะครับช่วยหลายๆเรื่องนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็มีเทสโทสเตอโรนนะครับมีโกรทฮอร์โมนนะครับที่สำคัญครับมีฮอร์โมนช่วยลดความเครียดได้ด้วยหรือที่เรียกว่าเอนโดรฟินนะครับช่วยลดความกังวลนะครับทำให้เราออกกำลังกายแล้วเป็นไงครับคนที่ออกสม่ำเสมอจะติดนะครับมีความสุขนะครับจะฟินนะครับเคล็ดลับครับเวลาออกกำลังกายเนี่ยพยายามครับอย่าไปคิดเรื่องอื่นจริงๆตอนเราออกกำลังกายเนี่ยเลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายเนี่ยไม่ได้ไปสมองเยอะเนี่ยเราก็คิดเรื่องอื่นไม่ค่อยออกอยู่แล้วนะครับหมอถึงถือว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งนะครับเราก็เติมลงไปให้ดีกว่าเดิมคือยิ่งเราออกกำลังกายเราก็ไม่คิดเรื่องอื่นนะครับนั่งสมาธิในใจนะครับไปคิดเรื่องกังวลทำไมให้มันวุ่นวายนะครับปล่อยใจสบายๆนะครับอยู่กับปัจจุบันนะครับการออกกำลังกายก็จะช่วยบำรุงสุขภาพจิตได้อีกด้วยนะครับนั่นคือข้อที่5ที่หมอทำประจำนะเวลาออกกำลังกายหมอก็จะไม่เอางานมาทำไปด้วยนะครับหรือนั่งอ่านอีเมลนะหมอก็จะปล่อยให้ใจลอยนะครับหรือ
บางวันก็นั่งสมาธิไปด้วยแล้วแต่เทคนิคนะครับแล้วแต่วันด้วยออกกำลังกายเราทำเกือบทุกวันเนี่ยเรามีหลายเทคนิคทุกท่านไปปรับเอาได้เลยเอาเป็นว่าอย่าไปเครียดนะครับเวลาออกกำลังกายเนี่ยข้อที่6ครับวันไหนที่หมอไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆเนื่องจากติดภารกิจนะครับต้องตื่นเช้านะครับต้องประชุมนะครับก็จะพยายามครับตั้งเป้าเดินให้ได้ 8,900 ขึ้นไปใครได้ 19,000 นี่เก่งมากแต่หมอยังไม่ถึงสักทีนะการอยู่ในกรุงเทพเนี่ยบางทีทำให้การเดินนี่มีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นครับพยายามใช้บันไดแทนลิฟต์นะครับเดินไปประชุมที่ต่างๆก็เอาเท่าที่ทำได้ก็จะเดินนะครับแต่ถ้าไกลมากเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับถ้าเป็นท่านผู้ฟังก็สามารถปรับนะครับเช่นเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราก็จอดไกลๆนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเวลาเราซื้อของเสร็จเราก็ไม่ใส่รถเข็นเราก็ถือยกน้ำหนักเดินกลับมารถเราอย่างนี้ช่วยได้นะครับการทำสวนครับตัดต้นไม้ครับเป็นการออกกำลังที่ดีมากนะครับตัดสวนแต่งสวนนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญการปัดกวาดการเช็ดถูนะครับเป็น physical activity ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับข้อที่6ก็คือขยับตัวให้เยอะครับทุกวันขยับให้มากนั่นก็คือการเริ่มออกกำลังกายแล้วนะครับและมาถึงข้อสุดท้ายครับที่วันนี้หมอเอามาฝากกันนะครับเคล็ดลับนะครับข้อที่7นะครับที่จะทำให้เรามีวินัยนะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีได้สม่ำเสมอนะและได้ยาวนานโดยที่เราไม่เบื่อนะครับไม่ถอดใจไปซะก่อนหลายท่านน่าจะเคยเป็นนะตั้งเป้าเราจะเอาละปีใหม่และวันเกิดและเราจะออกกำลังกายเราตั้งใจเต็มที่ไปซื้ออุปกรณ์มาแพงมากใส่ทุกอย่างไปหมดทำได้3 เดือนแล้วก็แผ่วนะครับแล้วก็หงอยแล้วก็เฉาแล้วก็เลิกนะไม่เอานะครับเราอย่าไปเซตอะไรที่มันยากๆทำยากนะครับเช่นจะออกวันหนึ่ง2 ชั่วโมงจะทำให้ครบตามนี้ออกทุกวันและพอมีกิจกรรมมีกิจวัตรมีงานเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำนานๆเข้าเราก็ขี้เกียจนะครับเพราะฉะนั้นครับเทคนิคหมอแอมนะครับพยายามตั้งเป้าให้ง่ายครับและทำได้สะดวกนะครับเช่นครับถ้าจะปั่นจักรยานนะให้ตั้งไว้ก่อนเลยว่าเราจะเริ่มวันละ10 นาทีแล้วเราจะทำไปตลอดชีวิตเลยนะครับเชื่อหมอเถอะครับพอเราขึ้นไปปั่นเนี่ยเราอาจจะได้15 นาทีบางวันเผลอๆดูซีรีส์ไปด้วยได้ครึ่งชั่วโมงได้40 นาทีก็เป็นไปได้นะครับดีกว่าไปตั้งไว้เยอะๆครับแล้วเวลาเหลือไม่พอเราไม่ออกแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะประสบความสำเร็จในระยะสั้นนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยเรายืนระยะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นครับความยากที่สุดของการออกกำลังกายคือการนำตัวเราไปออกกำลังนั่นแหละครับยากที่สุดเพราะฉะนั้นครับเซตน้อยๆทำได้บ่อยๆทำได้นานๆทำไปเรื่อยๆแล้วเราจะไม่เบื่อจะอยู่คู่กับเข้าไปตลอดชีวิตให้เซตเป้าหมายแบบนั้นนะครับและเชื่อเถอะครับว่าจะได้มากขึ้นจะได้ถี่ขึ้นสม่ำเสมอขึ้นแน่นอนเริ่มน้อยๆให้เรามีกำลังใจมีวินัยอยากจะทำนะครับพอเครื่องติดปุ๊บเดี๋ยวไปต่อได้แน่นอนครับนั่นแหละครับคือทั้งหมดนะครับที่วันนี้นะครับหมอรวบรวมมานะเป็นเคล็ดไม่ลับส่วนตัวนะครับที่มาแชร์ให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านเนี่ยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับวันนี้ครับสมควรแก่เวลาหวังว่าข้อมูลต่างๆที่หมอมาเล่าให้ฟังเนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับท่านผู้ฟังเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเราก็มาร่วมสร้างสังคมสุขภาพดีกันนะใครมีเทคนิคดีๆนะครับเจ๋งๆนะเราก็แลกเปลี่ยนนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามอยู่ด้วยกันมาก็ขอขอบคุณมากนะครับอบอุ่นจริงๆที่ติดตามกันมานานนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ